เครื่องบินที่เรดาร์แทบจับไม่ได้อาวุธลับที่ถูกออกแบบมาให้หายไปจากโลกแต่คืนหนึ่งมันถูกล็อกเป้าและถูกยิงตกด้วยเทคโนโลยีที่เก่ากว่ามันหลายสิบปีนี่คือ Lockheed F117 Nighthawk เครื่องบินสเตลท์ลำแรกของโลกมันไม่ได้เกิดมาเพื่อความเร็วไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ดวลกลางอากาศเหลี่ยมคมเหมือนเพชรที่แตกเพื่อสะท้อนคลื่นเรดาร์ให้กระจายออกไปไม่มีเส้นโค้งสวยงามไม่มีความลื่นไหลแบบเครื่องบินทั่วไปเพราะทุกมุมถูกคำนวณมาแล้วมันบินครั้งแรกปี 1981 แต่ถูกเก็บเป็นความลับอยู่นานหลายปีความเร็วสูงสุดประมาณ 0.9 มัคไม่ถึงขั้นเหนือเสียงเพดานบินราว 45,000 ฟุตบรรทุกอาวุธภายในลำเท่านั้นเพื่อไม่ให้มีอะไรสะท้อนเรดาร์และนั่นทำให้มันถูกส่งไปทำภารกิจที่ไม่มีใครกล้าบินเข้าไปกลางระบบป้องกันศัตรูเข้าไปโดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัวเลยปี 1999 สงครามในโคโซโวปะทุขึ้นนาโต้เปิดฉากโจมตีทางอากาศและ F117 คือหัวหอกแต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือก่อนคืนที่มันถูกยิงตก F117 ทำภารกิจมาแล้วหลายสิบครั้งคืนแล้วคืนเล่ามันบินเข้าไปผ่านเรดาร์ผ่านระบบป้องกันทิ้งระเบิดแล้วกลับออกมาโดยที่ฝั่งตรงข้ามทำอะไรไม่ได้เลยมันไม่ใช่ครั้งเดียวแต่มันคือความสำเร็จซ้ำๆที่ทำให้ทุกคนเริ่มเชื่อว่ามันแตะต้องไม่ได้จริงๆมันบินเข้าไปทิ้งระเบิดแล้วหายไปไม่มีเรดาร์ไหนจับมันได้ไม่มีใครหยุดมันได้จนกระทั่งมีคนเริ่มสังเกตแต่ปัญหาคือเมื่อคุณทำอะไรซ้ำๆคุณจะเริ่มคาดเดาได้เส้นทางเดิมเวลาเดิมรูปแบบเดิมและสเตลท์แม้จะมองไม่เห็นแต่มันก็ยังบินตามฟิสิกส์มันยังต้องเปิดบอมเบย์มันยังต้องลดความล่องหนในบางจังหวะและนั่นคือช่องว่างเดียวที่ศัตรูต้องการฝั่งตรงข้ามไม่ใช่คนโง่พวกเขาจดจำเส้นทางเดิมเวลาเดิมรูปแบบเดิมและพวกเขารู้ว่าต่อให้คุณมองไม่เห็นคุณก็ยังต้องอยู่ที่ไหนสักที่ระบบป้องกันของพวกเขาไม่ล้ำเรดาร์เก่ามิสไซล์ S125 เนวาพิโชราแต่พวกเขามีวินัยไม่เปิดเรดาร์ค้างเปิดแค่ไม่กี่วินาทีพอจะเห็นเงาบางอย่างแล้วปิดทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกรอจนกว่าจังหวะจะมาถึงคืนวันที่ 27 มีนาคม F117 ลำหนึ่งกำลังกลับบ้านภารกิจเหมือนเดิมไม่มีอะไรผิดปกติแต่มีบางอย่างกำลังรออยู่เรดาร์เปิดไม่กี่วินาทีพอแล้วล็อกเป้ายิงมิสไซล์พุ่งขึ้นฟ้าตรงเข้าไปหาสิ่งที่ไม่ควรถูกเห็น F117 เปิดบอมเบย์และในเสี้ยววินาทีนั้นมันไม่ล่องหนอีกต่อไปเรดาร์จับได้ชัดขึ้นเป้าชัดขึ้นแล้วบูมเครื่องบินสเตลท์ถูกยิงตกภาพซากเครื่องบินถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกชิ้นส่วนกระจัดกระจายสัญลักษณ์ที่เคยแตะต้องไม่ได้ตอนนี้อยู่บนพื้นดินนี่คือครั้งแรกที่โลกได้เห็นว่าสเตลท์ก็พลาดได้และภาพนี้ทำให้โลกทั้งโลกช็อกเพราะนี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือไม่ใช่คำอ้างแต่มันคือของจริงถ้าเทียบกับกรณีล่าสุดที่อิหร่านอ้างว่ายิง F-35 Lightning II ได้จนถึงตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนไม่มีซากไม่มีภาพจากหลายมุมไม่มีการยืนยันตรงๆจากฝั่ง United States Department of Defense มันอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่แต่กับ Lockheed F117 Nighthawk มันไม่ใช่คำว่าอาจจะมันคือภาพซากจริงพิกัดจริงนักบินจริงเหตุการณ์จริงสเตลท์ที่ถูกยิงตกต่อหน้าคนทั้งโลกไม่ต้องเดาไม่ต้องเชื่อข่าวเพราะมันเกิดขึ้นแล้วหลังจากคืนนั้นโลกไม่ได้หยุดใช้สเตลท์แต่พวกเขาพัฒนามันต่อทำให้มันดีขึ้นยากขึ้นที่จะถูกจับได้และเรียนรู้จากความผิดพลาดของ F117 และในซากเครื่องบินนั้นมีเรื่องของคนซ่อนอยู่นักบินบนฟ้าคือเดลเซลโกวินาทีที่รู้ว่าถูกยิงเขาดีดตัวออกทันทีกลางคืนเหนือดินแดนศัตรูไม่มีแสงไม่มีเสียงช่วยมีแค่ความเงียบ
และคนที่กำลังล่าเขา เขาต้องซ่อนตัว ต้องนิ่งที่สุด ต้องรอโดยไม่รู้ว่าจะรอดไหม ทุกเสียงอาจเป็นศัตรู ทุกนาทีคือความเสี่ยง หลายชั่วโมงผ่านไป เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น หน่วยกู้ภัยของสหรัฐบินฝ่าความมืดเข้ามา ภารกิจพาคนคนหนึ่งกลับบ้าน และพวกเขาทำสำเร็จ เซลโก้รอด แต่ในอีกด้านหนึ่ง คนที่กดปุ่มยิงคือโซตัน ดานิ เขาไม่ได้มีเทคโนโลยีที่ดีกว่า แต่เขามีความเข้าใจศัตรู เข้าใจเวลา เข้าใจจังหวะ และเมื่อโอกาสมาถึง เขาไม่พลาด คืนเดียวกัน เหตุการณ์เดียวกัน คนหนึ่งหนีตาย อีกคนยิงสำเร็จ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องเครื่องบิน มันคือเรื่องของความผิดพลาดและการอ่านเกม สเตลท์ไม่เคยแปลว่าหายตัว มันแค่ทำให้คุณมองเห็นได้ยากขึ้น หลายปีผ่านไป สงครามจบลง เรื่องควรจะจบแค่นั้น แต่มันไม่จบ นักบินที่เคยถูกยิงกับคนที่เคยยิงเขาได้พบกัน เดล เซลโกและโซตัน ดานิ ไม่มีอาวุธ ไม่มีเรดาร์ มีแค่คน2 คน แล้วพวกเขาจับมือกัน เครื่องบินสเปลอาจถูกยิงตกได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือ แม้แต่ในสงคราม มนุษย์ยังเลือกที่จะไม่เป็นศัตรูกันตลอดไป แต่ถ้ามองกลับไปในมุมของเทคโนโลยี เครื่องบินสเตลท์ยังคงเป็นหนึ่งในสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างขึ้น หลาย10 ปีที่ผ่านมา ภารกิจนับไม่ถ้วน เที่ยวบินนับหมื่น ชั่วโมงบินหลายแสน มันบินเข้าไปในที่ที่เครื่องบินทั่วไปเข้าไม่ได้ โจมตีโดยที่อีกฝ่ายแทบไม่รู้ตัว แล้วบินกลับออกมาเหมือนไม่เคยมีอยู่ และตลอดประวัติศาสตร์ของมัน มีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่มันถูกยิงตก และมันคือรุ่นแรกสุดของมันเอง ไม่ใช่รุ่นที่สมบูรณ์ที่สุด ไม่ใช่เทคโนโลยีล่าสุด แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ต้องใช้การวางแผน ความผิดพลาด และจังหวะที่สมบูรณ์แบบเพื่อจะทำลายมันได้ สเตลท์ไม่ใช่ของที่ไม่มีวันแพ้ แต่มันคือของที่แทบจะไม่มีใครแตะต้องได้